เมื่อวานค่ะทุกคนไปได้อันนี้มาสั่งมาเขาเพิ่งมาส่งเนาะเขาเรียกว่า ต้นบุกแป้งบุกทำจากบุกเนาะมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะลองกินดูนะทุกคนก็เหนียวก็มี แต่ว่าอันนี้ต้มก่อนนะแช่น้ำแล้วต้มเหมือนคนที่กินขนมจีนแห้งอ่ะนี่ค่ะนี่เนาะถามว่าอร่อยไหมเดี๋ยวดูอร่อยค่ะอร่อยเรื่องสั่งมากินใหม่อร่อยนะเนี่ยชอบไม่แพงด้วยนะ1 โลเอง45 บาทอืมอร่อยอร่อยลูก